หาผลลบ60ลบ9ทำการลบหลักหน่วยหลักหน่วยเป็น0หลักหน่วยเป็น9 0ลบ9ไม่ได้นะคะเพราะว่า0น้อยกว่า9มีอยู่0ขอยืมหลักหน้ามา1เป็น10มีอยู่0ขอยืมหลักหน้ามา1เป็น10 6ให้ขอยืมไป1เหลือ5ทำการลบหลักหน่วย10ลบ9 9แล้วนับให้1ให้ถึง10ชูเพิ่มขึ้นมาทีละ1นิ้วนะคะ9แล้ว10ได้เท่าไหร่คะได้1 10ลบ9เท่ากับ1ทำการลบหลัก10หลัก10เป็น5หลัก10ไม่มีตัวลบยกมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก10หลัก10เป็น5 60ลบ9เท่ากับ51